สวัสดีค่ะสวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America ตามประสาคนสูงวัยการใช้ชีวิตหลังเกษียณที่นี่วันหยุดเราก็พากันเข้าป่าอีกแล้วค่ะไม่ทำมาหากินเหรอโอ้ยป้าอ้อย64คุณลุง73แล้วจะให้เอาแต่ทำมาหากินได้ยังไงแต่จริงๆนะตัวป้าอ้อยเองเนี่ยอยากไปทำงานอยากหาเงินและที่สำคัญที่นี่เขาไม่เคยเกี่ยงว่าเราจะอายุเท่าไหร่หากเราทำงานเขาก็ยินดีต้อนรับเสมออยากได้ตังค์แต่คุณลุงบอกว่าอย่าไปทำเลยก็งั้นเธอก็เลี้ยงฉันไปแล้วกันเนาะชีวิตส่วนใหญ่ของเราในช่วงนี้ก็เริ่มถอยหลังจากการทำงานค่ะเราเคยทำงานรับจ้างทำงานจับกังค่ะรายได้ดีงานเยอะมากแต่เมื่ออายุมากขึ้นแล้วไม่มีใครเขาไม่อยากให้เราทำงานหรอกมีแต่คนเรียกหาเราแต่ด้วยสังขารค่ะมันเริ่มถอยหลังแล้วเราก็เลยมาคุยกันว่างั้นเราก็เที่ยวแล้วกันทำในสิ่งที่เราอยากทำเพราะยังพอมีแรงอยู่อีกไม่นานเราสองคนคงจะต้องนั่งอยู่ที่บ้านแล้วก็มองตากันเพราะว่าไม่มีแรงไปไหนแล้วค่ะก็ขออนุญาตเนาะวันนี้เราจะไปเข้าป่าอีกแล้วคุณลุงก็ไปยิงธนูกับเพื่อนๆค่ะเพื่อนของคุณลุงวันนี้มีทั้งหมด3คนค่ะเป็นหนุ่มน้อยสุดหล่อ1คนส่วนอีก2คนเนี่ยก็เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณลุงค่ะอายุมากแล้วพวกเขาชอบยิงธนูมากและก็ได้เคยไปร่วมแข่งในรัฐต่างๆด้วยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้นำชัยชนะกลับมาเพราะต่างคนก็ต่างเข้าไปร่วมแข่งในแต่ละเลเวลในแต่ละชนิดเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะค่ะนั่นแหละคือชีวิตหลังเกษียณของเราที่เราเริ่มแล้วล่ะคือการไปเที่ยวการเข้าไปแคมปิ้งการเข้าป่าการไปยิงธนูไปฝึกฝนแล้วก็มีโอกาสก็ยังไปแข่งขันในรุ่นของซีเนียร์กันด้วยวันนี้ฝนก็ตกเป็นระยะตอนนี้ฤดูซัมเมอร์ค่ะแต่มีฝนเพราะที่นี่ไม่มีฤดูฝนจะตกในฤดูซัมเมอร์เนี่ยแหละมากที่สุดแล้วก็สิ่งที่ได้เจอในป่าวันนี้ก็เป็นเห็ดสีสวยๆหลากชนิดมากเลยค่ะมันก็ปลายฤดูเห็ดแล้วนะแล้วก็เห็ดพวกนี้บางชนิดก็กินได้บางชนิดก็กินไม่ได้แต่ป้าอ้อยไม่กล้าเก็บมากินค่ะเพราะไม่มีที่ปรึกษาแล้วก็ไม่รู้จะไปถามใครคนเก่าแก่ที่นี่เขาก็ไม่รู้จักเพราะโดยทั่วๆไปแล้วคนที่นี่ไม่เก็บเห็ดในป่ามากินไม่ใช่เฉพาะเห็ดหรอกพืชผักผลไม้ถ้ามีเขาก็ไม่กินเพราะเขาจะไปซื้อกินกันค่ะนี่ล่ะค่ะชีวิตชนบทในสหรัฐอเมริกาตามกันดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะพาไปดูอะไรบ้าง
นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของป้าอ้อยและคุณลุงที่ในชนบทของสหรัฐอเมริกาหญิงไทยวัยเลยเกษียณค่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นหรอกเพราะมันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายของเราในวันหนึ่งที่เราเหนื่อยมามากและเราก็มาใช้ชีวิตเรียบๆง่ายๆแบบนี้แหละแล้วทำไมไม่อยู่เรียบๆง่ายๆที่กรุงเทพล่ะไม่เอาค่ะกรุงเทพมันเป็นสังคมที่วุ่นวายรถราก็ติดคนก็เยอะมลพิษก็เยอะที่นี่แหละค่ะเหมาะกับป้าอ้อยที่สุดเลยแต่ก็คงจะใช้ชีวิตอยู่ในส่วนที่เรียกว่าตราบใดที่ยังมีคุณลุงป้าอ้อยก็จะอยู่ที่นี่ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในวันต่อๆไปนะคะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและครอบครัวด้วยค่ะแล้วเราเจอกันใหม่สำหรับวันนี้บ๊ายบาย